อัดวิดีโอแล้วกันนี่ไงเฮ้ยมันจะไม่ชนกันเหรอมันลงด้วยกันน่ะนั่นน่ะไม่มีรถเด็กด้วยนี่ไงโอ้อย่าบอกนะว่าจะลงตรงนี้อ่ะมีรถเด็กด้วยดูดิถ้ามีเด็กเข้ามาให้เราต้องจอดแล้วเด็กก่อนเฮ้ยทำไมมันลงตรงนั้นน่ะมันลงอ่ะมันค่อยๆลงนะเนี่ยมีเครื่องบินเจ็ตด้วยแต่มันลงเร็วนั่นน่ะคันนั้นน่ะเฮ้ยอย่าบอกว่าลงตรงเมืองตรงนั้นน่ะตรงที่มันเป็นหมู่บ้านหลังคาเอ้าไปไกลแล้วอ่ะทำไมเขาแบบเยอะจังวะลงไปไกลแล้วอ่ะเฮ้ยมันต่อเนื่องเลยนั่นน่ะอันนั้นก็อีกลำอ่ะอ๋ออันนั้นเครื่องบินเจ็ตป่ะอันนั้นต่อเนื่องเลยอ่ะเอ้ยใช่ดิเครื่องบินเจ็ตอันนี้เครื่องบินเจ็ตเฮ้ยเครื่องบินเจ็ตเขาเพิ่งเห็นนะน่ะเพิ่งเคยเห็นใช่ว่ายเลยถ้าเกิดเพิ่งเคยเห็นว่ายซะตัวว่ายเราเห็นครั้งที่2แล้วนะเราเห็นในเฟซว่าเครื่องบินตกเนี่ยเครื่องบินเจ็ตไม่ใช่ละเครื่องบินเจ็ตตกเป็นครั้งแรกไม่ใช่เครื่องบินเจ็ตไม่ใช่มันเป็นเครื่องบินธรรมดาที่กำลังจะลงเครื่องบินเจ็ตมันเตี๋ยดิใช่ปะมันมาต่อเนื่องอ่ะคุณเยอะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมคันนี้มันหยุดนิ่งอ่ะอ้าวค้างเปล่าอ๋อมันไม่มันจะลงเนี่ยมันกลางล้อแล้วเฮ้ยมันนิ่งอ่ะอ้าวทำไมมันนิ่งอ่ะเฮ้ยทำไมมันแตกจังวะทำไมมันนิ่งอ่ะอ้าวทำไมนิ่งอ่ะมันต้องตกไม่ใช่เหรออ้าวมันตกเหรอเครื่องมันหยุดแล้วมันก็จะแบบถ้ามันตกมันก็ต้องตกเร็วดิแล้วมันจะตกเปล่าอ่ะเฮ้ยมันจะนิ่งอ่ะมันจะตกเหรอเด็กรถตกเฮ้ยเครื่องจะตกเหรอไม่ใช่รู้สึกมันบินต่อนะแต่บางทีไม่เคยบินแมคโดนัลด์เลยอ่ะบินแบบนี้จะมีไหมมีเพราะเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถอยู่นิ่งได้เงี้ยคือมีปัญหาเปล่ามีปัญหาก็ตกสิแต่อันนี้ไม่มีเครื่องบินมีปัญหาเรื่องเหมือนเมื่อกี้เครื่องมันมีปัญหาแต่มันก็ต้องตกดิคือเวลาเครื่องมีปัญหาแต่เฮ้ยมันมาต่อเนื่องอ่ะใช่เฮ้ยทำไมมันมาต่อเนื่องเลยก็มีโคตรไกลเลยต้องเวลานั่งต้องนั่งเร็วๆแบบนี้มันเจ็ดโคตรไกลเลยถึงนู้นอ่ะมันไกลดำเลยเป็นกิโลนั่นอ่ะไปถึงกรุงเทพตรงนั้นเลยอ่ะมันพุ่งมาเลยมันไกลมีคันน้ำโคตรแตกเราไม่ได้เฮ้ยแต่เครื่องบินอันนั้นมันจะตกเปล่าอ่ะมันแบบมันหยุดนิ่งอ่ะเครื่องยนต์มีปัญหาแน่เลยเหมือนแบบมันกลางล้อแล้วมันก็ขึ้นอ่ะเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยอ่ะแล้วมันก็หยุดทำไมวะจะถามหน่อยมันหยุดได้วะมันขับช้าไม่ได้หยุดขับช้าขับช้าแค่หนึ่งนั่นไงเอาทำไมเป็นสีแดงตลอดทั้งคันเลยทำไมมันหยุดมันเป็นของประเทศไทยเขาโดดเดี่ยวบ้างเลยเหรอ AIS อ่ะเป็น AIS ไม่มีเลยเหรอไม่มีสักคันเฮ้ยมันหยุดนิ่งจริงนะหรือเปล่ามันบอกหน่อยว่าเครื่องยนต์วะมันไปตั้งนานมันไปนั่นน่ะแต่มันขับช้าแต่ว่าเล็กเลยไหนโอ้ไปนู่นแหละเล็กมากโอ้โหไกลมากเลยอ่ะมันไกลอ่ะไกลไม่500 กิโลเลยอ๋อลำนั้นมันขับช้ามันไม่ได้หยุดนิ่งโรบินสันใช่ปะใช่นี่ปะอะไรอ่ะแฟชั่นไม่ใช่แฟชั่นไอแลนด์ดิโรบินสันปะไม่ใช่ดิอะไรอ่ะลืมชื่อละเดี๋ยวบอกว่ามีคันนึงอีกลำแล้วทำไมแถวนี้เครื่องบินเยอะอ่ะก็มันใกล้สนามบินไงใช่มันใกล้สนามบินถ้าเกิดเราโชคดีเราไปเจอเฮลิคอปเตอร์แบบมีแบบเนี้ยเป็น2 ปีกอ่ะไม่ใช่ติดอยู่หัวนะมันติดอยู่ปีกอ่ะถ่ายรูปได้เลยกันไปเยอะมากบอกเลยเราเคยเห็นมันนะถ่ายไป5 นาทีแล้ว4-5 นาทีแล้ว
องลำเลยบิ๊กซีดูเครื่องบินสองลำดิสีดำด้วยนะโอ้เล็กมากเลยเครื่องบินสองลำอ่ะโหเล็กมากเลยแทนไปหรอกแทนไปเร็วด้วยโอเคไม่มีเครื่องบินแล้วผมไม่รู้ไม่มีแล้วโอ้โหอยู่โคตรไกลเลยไหนวะไอ้บ้าโอ้เห็นแล้วนู่นน่ะนู่นเลยอ่ะไม่หมดเท่าไหร่แล้วนู่น500 กิโลใช่ไหมโอ้โหเกิน500เกิน500 1,000แล้วมั้งโอ้โหไอ้นี่อะไรอะไรนะแถวนี้มันใกล้สนามบินมันเลยเครื่องบินมันเลยเยอะมันใกล้สนามบินก็หายแล้วก็วางไปเถอะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีอีกอ่ะใช่มีอีกด้วยมีอีกลำอ่ะใช่เฮ้ยมันมาต่อเนื่องมันไม่ชนกันอ่ะมันอยู่ไกลกันแต่มาชนได้ไงโรงงานอุตสาหกรรมไม่ระเบิดหายไปแล้วอ่ะเฮ้ยเครื่องบินอันนั้นอีกอ่ะเฮ้ยลำนั้นอีกอ่ะใช่เฮ้ยที่ถ้าเป็นมันค้างอ่ะมันไม่ได้ค้างมันขับช้าถ้าขับช้าแค่1 วิเองไม่แต่ว่าถ้าเกิดเราขึ้นไปจริงๆมันจะไวแต่ถ้าเกิดเราอยู่ไกลๆมันเหมือนมันช้าตอนนี้ลงแล้วตอนนี้จากที่ขึ้นทางด่วนมาตั้งนานลงแล้วถ้าไม่มีอีกนะขอให้ไม่มีอีกเธอขี้เกียจถ่ายแล้วมัน6 นาทีแล้วเนี่ยที่ถ่ายไปรู้สึกมีอีกนะเนี่ยฮะแต่แรกไม่มีหมดแล้วขอให้หมดเถอะเฮ้ยนั่นไงมีอีกลำนึงอ่ะโอ้โหเกาะสายไฟได้ด้วยอ่ะดูดิมันเกาะสายไฟได้ด้วยโอ้โหเครื่องบินไปแล้วเนี่ยเกาะสายไฟได้ด้วยโอ้2 ตัวเลยอ่ะ2 ลำเลยเกาะสายไฟได้ด้วยไอ้บ้านี่มันนก